มีทุกวันอีหมาบ้าหลังจากที่ทำซัพพอร์ตเสร็จนะครับหวังว่าจะไม่มีหมามาตะกุยทำให้ถังขยะนี้ล้มนะครับก็เอามาให้เพื่อนๆดูเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดใครสนใจก็เอาไปทำกันดูได้นะครับก็วันนี้ผมช่างวันชวันชาแนลลาไปก่อนสวัสดีครับ